down to the best. You're the best. You're going to the live shows. เสาร์นี้ที่ตลาดวัดไทยลอสแอนเจลิสกลิ่นหมูปิ้งกลิ่นส้มตำยังลอยเหมือนทุกสุดสัปดาห์แต่กลางทางเดินมีของใหม่โผล่มาเป็นป้ายใบเบิ้มติดรูปน้องเนเน่พร้อมขั้นตอนกดโหวตพิมพ์เรียงเป็นข้อๆตั้งดักไว้ตรงจุดที่คนเดินผ่านหนาแน่นที่สุดและวันที่บนป้ายนี่แหละครับที่ทำเอาคนที่ตามเรื่องนี้มาตลอดต้องเพ่งอีกรอบเพราะมันไม่ใช่คืนที่หลายคนเตรียมตั้งนาฬิกาปลุกรอไว้เด็กภูเก็ตไว้16ที่เพิ่งผ่านด่านตัดตัวเข้ารอบแสดงสดไปหมาดๆตอนนี้มีคิวที่ชัดเจนแล้วและคิวนั้นถอยออกไปอีก1 สัปดาห์ซึ่งพอถอยปุ๊บมันเปลี่ยนแผนของคนไทยทั้งฝั่งอเมริกาไปเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไม1 สัปดาห์ที่เพิ่มมาถึงสำคัญขนาดนั้นเริ่มจากตัวตารางก่อนตอนที่รายการทยอยเปิดชื่อผู้เข้ารอบแสดงสดออกมาคนก็เดาๆกันว่าน้องน่าจะลงคิวแรกคืนที่18 สิงหาคมแต่พอผังการแข่งขันชัดขึ้นปรากฏว่าน้องเนเน่ถูกจัดอยู่กลุ่มที่2คือคืนวันอังคารที่25 สิงหาคม2 ทุ่มตามเวลาฝั่งอเมริกาซึ่งตรงกับบ้านเราเช้าวันพุธที่26เวลา7 โมงเช้าพอดีแปลว่าคนไทยที่อยากดูสดๆไม่ต้องอดนอนแค่ตื่นมาเปิดจอตอนกำลังจะออกจากบ้านไปทำงานก็ทันแล้วทีนี้มาที่ตัวเลขซึ่งเป็นหัวใจของรอบนี้11 ชุดขึ้นเวทีในคืนเดียวแต่ไปต่อได้แค่4 11เหลือ4นะฮะไม่ใช่ครึ่งต่อครึ่งแบบที่หลายคนเข้าใจและใน4ที่นั่งนั้นมีอยู่1ที่ที่กรรมการกดปุ่มทองส่งเข้ารอบชิงตรงๆเหลืออีก3ที่ให้10 ชุดที่เหลือแย่งกันด้วยคะแนนโหวตของคนดูล้วนๆคุณผู้ชมลองนึกภาพตรงนี้ดีๆนะฮะรอบก่อนหน้าทั้งหมดชะตากรรมอยู่ในมือคน4 คนที่นั่งอยู่หน้าเวทีเล่นเสร็จกรรมการชอบก็ผ่านจบแต่พอเข้ารอบสดกรรมการเหลือหน้าที่เดียวคือพูดชมได้ด่าได้ลุกขึ้นยืนปรบมือได้แต่กดอะไรไม่ได้แล้วเหมือนกรรมการมวยที่นับได้ปลุกได้แต่ชี้มือคนชนะไม่ได้คนชี้จริงๆคือคนที่นั่งอยู่ที่บ้านถือมือถืออยู่ในมือแล้วต้องยอมเสียเวลา 2-3 นาทีไปกดยืนยันตัวตนปัญหาคือสิทธิ์กดนั้นมันไม่ได้แจกทั้งโลกรายการเปิดให้โหวตเฉพาะคนที่อยู่ในสหรัฐกับปัวโตริโกเท่านั้น3 ช่องทางละ10 ครั้งรวม30 ครั้งต่อคนต่อสัปดาห์คนไทยในไทยที่กดหัวใจให้คลิปน้องกันเป็นล้านๆเนี่ยมีสิทธิ์โหวตเป็น0ยอดวิว200 กว่าล้านที่คนไทยช่วยกันปั่นขึ้นมาแปลงเป็นแต้มบนกระดานไม่ได้แม้แต่แต้มเดียวพูดง่ายๆก็คือสนามรบทั้งหมดย้ายไปอยู่ในมือคนไทยเรา300,000 กว่าคนที่ถือที่อยู่อเมริกาบวกกับฝรั่งที่พอจะถูกชวนได้และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ตลาดวัดกลายเป็นที่ตั้งกองอำนวยการโดยไม่มีใครสั่งทำไมต้องเป็นวัดไทยลอสแอนเจลิสคือต้องเข้าใจภูมิประเทศตรงนั้นก่อนวัดนี้อยู่เลขที่8225ถนนโคดวอเตอร์แคนยอนย่านนอร์ทฮอลลีวูดตั้งมาตั้งแต่ปีคศ1971เป็นวัดไทยที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐตลาดอาหารเปิดเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่8 โมงเช้ายัน5 โมงเย็นจ่ายด้วยการแลกเหรียญโทเค็นหน้าตลาดเงินสดอย่างเดียวในเขตลอสแอนเจลิสเคานตี้มีคนไทยอยู่เกือบ 30,000 คนซึ่งถือว่าหนาแน่นที่สุดจุดหนึ่งของประเทศแต่จุดที่ผมว่าฉลาดกว่านั้นคือป้ายที่ตั้งเนี่ยมันไม่ได้ตั้งให้คนไทยอ่านอย่างเดียวตลาดวัดไทยที่นั่นฝรั่งไปเดินเยอะมากทั้งคนอเมริกันแถวนั้นและนักท่องเที่ยวเขาไปกินผัดไทยไปกินขนมครกแล้วเดินผ่านป้ายที่มีหน้าเด็กถือกีตาร์ชื่อเนเน่ตัวโตๆพร้อมวิธีกดคนกลุ่มนี้แหละที่มีสิทธิ์บวชเต็มมือแล้วยังไม่มีใครในบ้านเขาไปขอคะแนนถึงที่ป้ายใบเดียวเลยทำ2 งานพร้อมกันเตือนคนไทยว่าอย่าลืมกดและแอบหาเสียงกับเจ้าของสิทธิ์ตัวจริงไปในตัวแล้วมีอีกงานที่ผมว่าน่ารักมากทางชุมชนเขานั่งแปลขั้นตอนโหวตจากภาษาอังกฤษออกมาเป็นภาษาไทยทำเป็นคู่มือให้ผู้สูงอายุที่มาวัดทำตามบนมือถือได้ทีละหน้าจอคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะมันคือระดับเดียวกับตอนที่ลูกหลานสอนคุณยายกดแอปธนาคารนั่นแหละต้องบอกว่ากดตรงไหนปุ่มสีอะไรกดพลาดแล้วย้อนยังไงเพราะระบบมันจำกัดจำนวนครั้งกดมั่วทิ้งไป1 ครั้งก็คือหายไปจริงๆเอาหลักๆก็เรื่องนอกจากคู่มือแล้วยังมีการช่วยกันกระจายข่าวเรื่องตั๋วฟรีเข้าไปนั่งดูในสตูดิโอด้วยตรงนี้สำคัญกว่าที่คิดเดี๋ยวผมเล่าตอนท้ายทีนี้ลองไล่ปฏิทินกันหน่อยวันที่12 สิงหาบ้านเรารู้ผลกันตอนเช้าว่าน้องผ่านเข้ารอบแสดงสดแน่นอนจากนั้น3 วันถัดมาช่วง 15-16 ป้ายรณรงค์ก็ขึ้นที่ตลาดวัดพร้อมกับที่ก่อนหน้านั้นย่านไทยทาวน์ก็ทยอยติดโปสเตอร์กันไปแล้วตามร้านอาหารร้านของชำถัดมาวันที่ 19 น้องเนเน่มีคิวบินจากไทยไปอเมริกาเพื่อเข้าสตูดิโอซ้อมแล้วปลายทางคือคืน 25 ช่วง 6 วันระหว่างลงเครื่องกับขึ้นเวทีเนี่ยคนนอกมักคิดว่าเป็นช่วงพักผ่อนจริงๆแล้วมันคือช่วงที่งานหนักที่สุดของรายการแนวนี้ต้องซ้อมกับทีมเสียงต้องเดินคิวกล้องต้องซ้อมไฟต้องนับจังหวะให้พอดีกับเวลาที่รายการจัดให้ซึ่งสั้นกว่ารอบออดิชั่นเยอะแล้วยังต้องปรับนาฬิกาชีวิตจากเวลาไทยไปเป็นเวลาแคลิฟอร์เนียซึ่งกลางวันกลางคืนสลับกันเกือบสุดขั้วใครเคยบินไกลจะรู้ว่า3 วันแรกหัวมันตื้อ
ส่วนหน้าต่างโหวตก็ขยับตามคิวไปด้วย คือจะเปิดหลังโชว์คืน 25 จบ แล้วปิดตอน 7 โมงเช้าฝั่งอเมริกาของวันรุ่งขึ้น เทียบเวลาบ้านเราคือประมาณ 6 โมงเย็นวันที่ 26 แล้วผลจะประกาศคืนถัดไปของเขา ซึ่งก็คือเช้าวันที่ 27 ตามเวลาไทย รวมความแล้วคนไทยที่อยากช่วยผ่านญาติที่อเมริกา มีเวลาไล่ตามให้ทักไปเตือนกันได้ทั้งวันเลยมาถึงประโยคที่เป็นชนวนของเรื่องทั้งหมด ในคืนตัดตัวหลังน้องเล่นเพลง Hysteria จบ ฮาวิแมนเยลเป็นคนเอ่ยปากบอกผลเป็นคนแรกต่อหน้าทุกคนว่า you are the best you are going to the live shows แปลตรงตัวคือเธอคือคนที่ดีที่สุดและเธอได้ไปรอบแสดงสด คุณผู้ชมครับ ประโยคนี้ถ้าฟังเผิน ก็แค่คำชม แต่คนที่ดูรายการนี้มานานจะรู้ว่าฮาวิเนี่ยเป็นกรรมการมา 17 ฤดูกาล เป็นสายกดปุ่มแดงเก่ง เป็นคนที่ถ้าไม่ชอบก็บอกตรงๆ ทั้งฝั่งของตัวฮาวิเองการใช้คำว่าดีที่สุดกับคนคนหนึ่งต่อหน้าคู่แข่งที่เหลือทั้งห้อง มันคือการเลือกข้างอย่างเปิดเผย ผมมองอย่างนี้นะฮะ ผลของมันมี 2 ด้าน ด้านที่ดีคือมันเป็นการติดป้ายให้คนดูทั่วอเมริกาว่าถ้าคุณยังไม่รู้จักใครให้จำคนนี้ไว้ก่อน คนดูส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ตามละเอียดเขาจำไม่ไหวหรอกว่า 11 ชุดมีใครบ้าง เขาจำแค่ชื่อที่กรรมการพูดถึงมากที่สุด แต่อีกด้านหนึ่งที่ต้องยอมรับกันตรงๆคือคำว่าดีที่สุดมันแขวนป้ายราคาไว้ล่วงหน้า คนดูจะเปิดจอมาพร้อมความหวังเต็มร้อย เล่นดีเท่าเดิมอาจจะรู้สึกว่าเฉยๆ เพราะเขาถูกบอกมาแล้วว่าจะได้เห็นของดีที่สุด ตัวน้องเองก็พูดออกมาตรงๆว่าประหม่ามาก แต่ความฝันสูงสุดคือได้เข้ารอบถ่ายทอดสดแล้วก้าวไปเป็นซูเปอร์สตาร์ ซึ่งตอนนี้ครึ่งแรกของความฝันเป็นจริงไปแล้ว ทีนี้เรื่องความประหม่าผมว่านี่คือจุดที่การระดมคนไทยไปนั่งในสตูดิโอมีค่ามากกว่าที่หลายคนคิด รอบออดิชั่นกับรอบตัดตัวเนี่ยเป็นการบันทึกเทปเล่นพลาดยังมีทางแก้ไขในห้องตัดต่อแต่คืน 25 คือสดล้วนทุกโน้ตทุกคำร้องวิ่งออกจอไปตรงๆไม่มีเทค 2คนที่เคยขึ้นเวทีจะรู้ว่าสิ่งที่ทำให้มือสั่นไม่ใช่จำนวนคนดูแต่คือความรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวในห้องที่เต็มไปด้วยคนแปลกหน้าพอมีคนที่ยกมือไหว้กลับมีคนที่ตะโกนเป็นภาษาไทยจากที่นั่งกลางฮอลล์สมองมันจะเปลี่ยนโหมดจากการเอาตัวรอดกลับไปเป็นโหมดเล่นดนตรีน้องเคยเล่นเปิดหมวกที่ตลาดนัดในภูเก็ตมาก่อนเสียงคนเชียร์แบบบ้านๆเนี่ยมันคือบรรยากาศที่ร่างกายน้องคุ้นเคยที่สุดถ้าจัดคนไทยเข้าไปนั่งได้จริงเป็นกลุ่มก้อนมันเหมือนยกตลาดนัดที่คุ้นเคยไปวางไว้ในฮอลล์พาซาดีนาอันนี้ผมว่าช่วยได้จริงมากกว่าคำปลอบใจ100 ประโยคส่วนเพลงที่จะเล่นคืนนั้นยังอุบเงียบสนิทไม่มีใบ้ไม่มีหลุดถ้าให้เดานะฮะทีมงานน่าจะเลือกเพลงที่คนอเมริกันจำได้ตั้งแต่3 วินาทีแรกเพราะเวลาบนเวทีสดถูกบีบสั้นกว่ารอบก่อนๆเพลงที่ต้องอธิบายตัวเองนานจะเสียเปรียบทันทีและประเด็นที่คนสายกีตาร์รอดูกันอยู่ก็คือน้องจะยังจูนสายขยับคีย์ขึ้นแบบที่ทำในเพลงก่อนหน้าอีกหรือเปล่าเพราะการทำแบบนั้นมันเปลืองแรงนิ้วมากกว่าปกติบนเวทีที่แก้ตัวไม่ได้ใครจะกล้าเสี่ยงเพิ่มก็ต้องมั่นใจในมือตัวเองจริงๆรวมความแล้วคุณผู้ชมครับเรื่องนี้มันมี2 สนามซ้อนกันอยู่สนามแรกอยู่บนเวทีพาซาดีนาวัดกันด้วยฝีมือกับหัวใจของเด็ก16สนามที่2อยู่ที่ทางเดินตลาดวัดในนอร์ทฮอลลีวูดวัดกันว่าคนไทยกลุ่มเล็กๆในต่างแดนจะเปลี่ยนกลิ่นอาหารกับป้ายกระดาษให้กลายเป็นคะแนนได้มากแค่ไหนแล้วสนามที่2เนี่ยมันเริ่มนับแต้มกันตั้งแต่ตอนนี้แล้วไม่ได้รอถึงคืนแข่งเช้าวันพุธที่26 7 โมงเปิดจอรอกันได้เลยส่วนคำตอบว่าไปต่อหรือหยุดแค่นั้นจะรู้กันอีกทีเช้าวันถัดมาผมจะเกาะติดมาเล่าให้ฟังทุกก้าว